โอ้นี่มีปรบมือเองด้วยนะครับผมดีใจที่ตัวเองได้มาครับแนะนำตัวกันหน่อยเมื่อกี้บอกไปแล้วมีโดมกับมีตั้มนะครับมาจากปีไหนอะไรยังไงกันบ้างครับสวัสดีครับผมตั้มราวุธครับเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยครับผมครับเดอะสตาร์9นะครับผมสวัสดีครับดนจรวดครับเดอะสตาร์คนที่8ของเมืองไทยครับเดอะสตาร์8กับ9ติดกันเลยโอ้ยมีแฟนคลับตามมาที่สถานีด้วยใช่ครับนี่จริงๆเราไม่เปิดให้เข้านะมันดึกแล้วแต่ว่าเราให้เป็นกรณีพิเศษเมื่อกี้จริงๆครับงอนกับแฟนคลับอยู่ครับทำไมฮะแฟนคลับแซวครับผมจะบอกว่าเป็นคู่จิ้นกันไม่ใช่ไม่โอเคครับงั้นจะกดกว่าครับโอเคเดี๋ยวนะไม่เห็นหน้าโดมขอนิดนึงโดมช่วยขยับมาผมหน้าเล็กครับใช่พี่มองไม่เห็นเลยเนี่ยจอบังมิดเลยจอ64นิ้วบังพี่โดมมิดถูกนิดนึงโอเคนะครับปี8มาละปี9มาแล้วอย่างน้องโดมเนี่ยก็คือเป็นเด็กภูเก็ตอยู่แล้วก็ได้พาเพื่อนมาเที่ยวด้วยทีมงานมาเที่ยวพาไปไหนกันบ้างแล้ววันนี้ตั้งแต่ลงเครื่องมาก็พาไปตามสถานีตามสถานียังไม่ได้จริงๆได้เห็นทะเลหรือยังครับเห็นบนเครื่องบอกเลยเห็นแต่ของกินครับผมเห็นของกินนะแต่ของกินตัวจะแตกครับผมของกินภูเก็ตอร่อยนะใช่ไหมพวกอาหารพื้นเมืองอย่างเช่นพวกลาซานญ่าพิซซ่านะสปาเกตตี้ผมชอบอันนี้มากครับน้ำพริกหนุ่มครับกินนะน้ำพริกหนุ่มก็ขึ้นชื่อเหมือนกันแล้วถ้าเกิดปลาบองนี่จะดังมากครับแล้วแต่โดมแกต้องบอกว่าไม่ใช่สิพี่โดมก็ไม่แก้ไงผมไม่มีอำนาจตอบโต้เลยทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ในอาหารภูเก็ตที่บอกว่าอยากจะพาเขาไปทานมีอะไรบ้างนิดนึงหลายอย่างครับอย่างแบบว่าพวกโอตาวอะไรโอตาวไม่รู้จักใช่ไหมอะไรคือโอตาวเราก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันไม่ใช่มันจะมีเผือกด้วยคืนนี้เลยไปละได้ถ้าตามนี่ไงตรงนี้มีโอตาวเจ้าดังอยู่ใกล้กับสถานีเลยอันมีอะไรอีกเดี๋ยวตั้มครับมากับโดมนี่ทำใจนะฮะเขาก็จะพาไปกินอย่างเดียวนี่แหละครับผมยังไม่เห็นทะเลเลยครับเห็นแต่กับข้าวกับโดมก็มากับโดมครับโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปครับเต็มที่นะครับผมเมื่อกี้เปิดไปแล้วซิงเกิลใหม่ของโดมเลยครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายครับผมพูดถึงเพลงนี้นิดนึงเพลงนี้ก็นิดเดียวนะขัดคอน้องยากมากยากที่จะพูดนิดเดียวเนี่ยพูดเยอะก็ได้พูดเยอะก็ได้ก็บอกว่าเป็นเพลงที่เศร้าครับถือว่าเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในเข้าทางเลยไหมเข้าทางเลยไหมถามว่าเข้าทางไหมจริงๆค่อนข้างชีวิตค่อนข้างจะสมหวังครับโอ้โหยอมว่าจริงๆวันนี้สมหวังครับผมนี่แสดงว่าไม่เคยหวังเรื่องความรักใช่ไหมสมหวังนี่คือแห้วตลอดตรงกันข้ามใช่ไหมก็ถือเป็นเพลงที่แบบได้เจาะลึกถึงแง่มุมของการอกหักลงไปอีกในเรื่องของเหตุการณ์แบบว่ามันอกหักเข้าไปอีกใช่แบบเรื่องจริงที่สุดท้ายแบบตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เธอพูดเพื่อรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าในขณะที่เวลาที่พูดเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เจ็บปวดมากที่เธอบอกว่าขอเลิกนานที่สุดตั้มดูอินมากตั้มเข้าใจไม่ต้องอินตั้มแปลที่โดมพูดด้วยครับแปลครับก็ผู้หญิงแบบว่าต่อหน้าก็แบบว่าบอกว่ารักแต่จริงๆไม่ใช่พอบอกอีกทีก็คือบอกเลิกเลยใช่แล้วผมดู MV ของพี่แล้วแบบลงไปกอดกับผู้ชายอีกคนนึงแล้วทั้งที่แบบอีกคนนั่งรถเข็นอยู่ไม่พี่โดมกินใจเย็นโอเคมากันที่อีกเพลงนึงของตั้มดีกว่าตั้มครับมีเพลงใหม่ออกมาด้วยก่อนหน้านี้ก็มีจะรักจนกว่าจะรู้ครับถูกไหมแล้วก็ล่าสุดก็คือจะรักให้รีบจองนะจ๊ะทำไมต้องจะรักอะไรกันมากมายเพลงนี้เป็นยังไงครับตั้มต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงเหมือนเปิดคาแรคเตอร์ของตัวเองจะเป็นแบบว่าแนวกวนๆซึ่งให้เห็นคาแรคเตอร์กันก่อนว่าผมเป็นคนยังไงก็คืออยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะทำผลไม้พวกกล้วยพวกทุเรียนกวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเลยเป็นคนกวนๆแล้วแต่พี่เลยครับผมณตอนนี้ก็คือเป็นต้องบอกเลยว่าครับคนละกวนกันนะพูดไม่ออกคนอันนี้เป็นแบบอุปนิสัยอารมณ์ดีว่าก็ว่าไปพี่ไม่ค่อยเก่งภาษาคนต้องช่วยแปลให้พี่ด้วยนะโอเคครับผมเชื่อเลยผมเชื่อก่อนเลยครับผมเรื่องเป็นคนอารมณ์ดีพอทีนี้เนี่ยเราจะเปิดทางที่อัลบั้มไงอัลบั้มเนี่ยก็จะมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเดี๋ยวเป็นคนที่ไหนนะราชบุรีราชบุรีใช่ไหมใช่ครับเราก็เลยว่าเป็นมันหลากหลายใช่ไหมต่อครับผมไม่โอเคแล้วครับผมไม่โอเคที่จะพูดต่อคือแบบว่าเป็นไงเห็นความหลากหลายว่าไอ้หนุ่มอารมณ์ดีคนเนี้ยเวลาร้องเพลงเศร้าร้องเพลงซึ้งร้องเพลงอกหักเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนซึ่งในอัลบั้มเนี่ยจะได้เห็น
หลากหลายรูปแบบในตัวตนของผมกับอัลบั้มที่ชื่อว่าสบายดีครับกลางเดือนธันวาคมนี้13ธันวาเต็มอัลบั้มแน่นอนเต็มอัลบั้มแน่นอนครับผม13ธันวาคมนี้ใช่ครับครับผมสำหรับใครที่จะโหลดเพลงนี้นี่ดอกจัน1231412แล้วกดโทรออกหรือไม่ก็โหลดมาทาง iTunes Store ได้เลยครับจะบอกว่าฟังไม่ทัน ดอกจัน1412หรือว่าทาง iTunes Store ครับผมครับผมส่วนของโดมล่ะของผมจะเป็นดอกจัน123รหัส0099โอ้เลขจำง่ายนะครับโทรออกได้เลยนะครับสองหนุ่มมาแสดงว่า The Star ปี10เนี่ยนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมถูกต้องครับผมครับผมยังไงบ้างรับสมัครที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ครับก็สมัครพรุ่งนี้ครับผมที่โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ตนะครับเขาไปกันทุกปีนี่เขาไปตั้งแต่ตี 5เลยนะใช่ครับยังปีของโดมไปกี่โมงจำได้มั้ยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ไกลตื่นมาก็ล้างหน้าไปเลยไม่ได้อาบน้ำด้วยไม่ใช่ขอเวลาอาบน้ำแล้วใช่ไหมก็คือเปิดจริงๆเนี่ยเปิดจริงๆประมาณกี่โมงครับเปิดรับสมัครจริงๆคือเปิดเนี่ยเขาไม่ได้แบบขอเวลาแบบเปิดชัดเจนครับก็แล้วแต่ไม่มีเวลาชัดเจนต้องแต่เช้าไปเร็วก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าแต่ว่าคือมันก็แบบจำกัดที่ใบสมัครมากกว่าครับพรุ่งนี้วันเดียวเลยเหรอครับวันเดียวครับพรุ่งนี้วันเดียวนะอย่างของตั้มนี่ตอนนั้นเราไปสมัครที่ไหนจำได้ไหมปีที่ภูเก็ตแหละครับแต่ปีที่แล้วจังซีรอนอ๋อเหรอครับตั้มก็มาออดิชั่นที่ภูเก็ตเหรอผมจะมาที่ภูเก็ตเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาที่ภูเก็ตแล้วจะได้ใช่เพราะคนส่วนใหญ่แชมป์อยู่ภูเก็ตใช่3 คนนะแชมป์แต่พี่กันก็เป็นตัวแทนภาคจากภาคใต้เหมือนกันภาคใต้เหมือนกันโอ้ยมาเดี๋ยวมาใต้กันหมดเลยอันนี้เป็นที่เท่าไหร่สำหรับปี10ที่แรกคือที่ไหนครับที่ภูเก็ตเลยมั้ยที่กรุงเทพก่อนแล้วก็ไปอีสานขอนแก่นภูเก็ตเป็นที่ที่3แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเชียงใหม่เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ที่ภูเก็ตเนี่ยนะคือถ้าเกิดยังมีความพยายามก็ไปต่อก็ซ้อมแล้วก็ไปที่เชียงใหม่ได้เชียงใหม่นี่ประมาณเดือนไหนประมาณวันที่7 ธันวาคม7 ธันวานะครับอาทิตย์ถัดไปสำหรับวันพรุ่งนี้ยังถามโดมกับตั้มตอนที่ย้อนกลับไปตอนที่เราเตรียมที่จะออดิชั่นเนี่ยครับเราเตรียมตัวยังไงบ้างเลือกเพลงยังไงบ้างอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าเลือกเพลงที่เข้ากับตัวคุณที่คุณมั่นใจแล้วก็คิดว่าไอ้เพลงนี้มันสามารถงัดศักยภาพที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดเพียงเวลาไม่กี่นาทีงัดออกมาแล้วก็เรียกว่าความมั่นใจความรักในการร้องเพลงจริงๆเอาออกมาให้หมดครับผมครับอย่างของโดมล่ะครับของผมก็เลือกเพลงที่ไม่เกินตัวเองคือบางคนเนี่ยเลือกเพลงยากกว่าที่ตัวเองทำได้ใช่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะว่าการเลือกเพลงมันสำคัญอย่าเลือกเพลงเกินตัวเองแล้วก็อย่าเลือกเพลงดูถูกตัวเองคือแต่ละคนจะรู้ว่าศักยภาพตัวเองเนี่ยสามารถร้องเพลงไหนที่โอเคอะไรเงี้ยก็พยายามเลือกเพลงให้มันเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะครับแล้วก็อย่าเกินกว่าที่แบบตัวเองแบบมันไม่คุ้นเคยเพลงนี้หรือว่ายากไปหรือเพลงที่แบบเราร้องแบบสบายๆอะไรเงี้ยลองหาที่มันท้าทายมากกว่าเดิมหรือว่าไม่ยากเกินบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยเอาเพลงยากมาร้องกรรมการจะได้เห็นแต่บางทีตัวเองแบบไม่ได้มันเหมือนค่าตัวเองเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็คือ1เรื่องของการเลือกเพลงก็ให้พอดีกับความสามารถของตัวเองให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ต้องเป็นเพลงจัมมี่ด้วยต้องเป็นเพลงของแกรมมี่นะแล้วก็ไปในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่30 พฤศจิกายนโอเควันที่30พรุ่งนี้ผมจำวันที่ไม่ได้ครับวันที่30นะครับที่โรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตตั้งแต่เช้าเลยจนถึงสักเย็นไม่เกินกี่โมงไหมก็จริงๆมันจะมีการแจกใบสมัครแค่ไม่ถึงประมาณ9 โมง 10 โมงก็น่าจะไม่มีใบสมัครแล้วครับใช่ก็น่าจะหมดแล้วก็แนะนำให้มาแต่เช้าใช่มาแต่เช้าจริงๆต่างจังหวัดเข้ามากันตี 4 ตี 5จริงๆนะก็มีประมาณนี้เข้าคิวเรานะครับที่โรงแรมเมโทรโพลนะครับมีทาง SMS ด้วยเดี๋ยวนะขออ่านนิดนึงโอ้มาเยอะเลยเอาไหนก่อนสวัสดีค่ะพี่โดมพี่ตั้มสบายดีหรือเปล่าคะอยู่ทางนั้นเป็นยังไงบ้างเขาไม่ได้อยู่ทางไหนเขาอยู่ทางนี้แหละครับสบายดีนะสบายดีครับผมอันนี้ฝากบอกเฉยๆขอให้ทั้งตั้มและโดมดังยิ่งขึ้นไปเป็นดาวที่จะรัดแสงไปอีกนานๆจากพี่เดียอยากถามตั้มว่าอายุครบ20อันนี้พี่อ่านแบบอย่างเร็วเลยนะอยากถามตั้มว่าอายุครบ20อยากไปไหนมากที่สุด20หรือเปล่า20เข้าไหนได้นะพี่โดมนี่20ใช่ไหมนี่กำลังจะ20เหรออยากไปไหนที่สุดในเมืองไทยในโลกนี้ก็ได้จริงๆผมอยากไปทะเลแหวกที่ไหนจังหวัดกระบี่ใช่ไหมใกล้ๆนี่ไงเดี๋ยวพาไปเลยเป็นของขวัญวันเกิดใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอก็ใกล้อยู่ก็ไม่กี่ชั่วโมงอยากไปทะเลแหวกมากนะครับอยากไปกับใครผมเคยคิดว่าอยากไปกับแฟนคลับแล้วแบบว่าโครงการทะเลแหวกใช่ไหมเอาแฟนคลับไปนั่งทำกิจกรรมถงไม่เต็มเลยเนาะแล้วก็แบบข้างคือแฟนคลับผมสีน้ำเงินไงน้ำทะเลสีฟ้า2 ข้างทำไมต้องแบ่งสีครับทำไมต้องแบ่งสีครับผมไม่ได้แบ่งสีครับผมพูดเล่น
นะฮะก็คือที่พูดเล่นนะเมื่อกี้นะครับไปเทเลแวกนะครับไปกับแฟนคลับนะจากคุณพี่ดาวกระท่อมเจ้าเงาะอันนี้เราก็ไม่รู้นะเป็นรหัสอะไรกันหรือเปล่าใช่ครับกระท่อมเจ้าเงาะครับผมโดมกับตั้มรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาภูเก็ตอีกครั้งดีใจคือตั้มเนี่ยไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ว่าเคยมาออดิชั่นที่นี่นะครับแต่ยังไม่ได้เที่ยวทะเลนะยังพาไปด้วยส่วนโดมกลับมาบ้านบ่อยไหมดีใจมากครับเพราะว่าไม่ได้กลับมาแบบเกือบเป็นครึ่งปีแล้วโอ้จริงเหรอคงจะคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านมากเวลาเราไปอยู่ที่อื่นกันนานๆเราจะคิดถึงอาหารภูเก็ตนี่นะคิดถึงอาหารโดมต้องคิดถึงอาหารภูเก็ตอยู่แล้วพี่เชื่อนะครับทำไมพี่เชื่ออย่างนั้นล่ะครับพี่คิดว่าอาหารภูเก็ตมันมีเสน่ห์ไงก่อนจากไปวันนี้อยากฟังตั้มกับโดมร้องเพลงด้วยกันสักนิดนึงได้ไหมจากที่นาปัตตานีแน่จากปัตตานีเลยนะให้เขาแล้วเดี๋ยวให้ปรึกษากันนิดนึงนะเดี๋ยวช่วงท้ายนิดนึงนะนัดกันเองนะครับรอฟังเพลงอัลบั้มเต็มของตั้มของโดมอยู่นะแล้วจะเป็นกำลังใจให้จากพี่จันเจ้าหัดใหญ่ปลอระวังพุงนะครับระวังพุงนะครับนี่คือให้ใครเป็นพิเศษฮะพี่โดมหรือเปล่าตั้มหรือเปล่าไม่รู้ทั้งสองคนเปิดที่บริษัทสู้พี่ในกระท่อมนี่คืออะไรเหรอกระท่อมคือพันทิพย์ใช่ครับผมในพันทิพย์ครับเป็นชื่อบ้านใช่ครับผมในพันทิพย์ครับผมจะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับจากพี่สาวหัดใหญ่โอเคอันนี้อ่านไม่ครบนะครับขออภัยด้วยจริงๆเวลามีน้อยมากนะครับย้ำก่อนที่จะร้องเพลงนะตอนนี้สกิดกันนะจะร้องเพลงอะไรนะครับย้ำส่งตัวแทนย้ำนิดนึง The Star ครับผมก็สิเป็นได้ยินกันทั้งย้ำนิดนึง The Star กติกามีอะไรบ้างอายุอะไรยังไงถือว่าทุกปีเอาเป็นว่ามันมีมาปีละครั้งแต่ก็ไม่รับประกันนะว่าปีหน้าจะมีหรือเปล่าแต่จะบอกเลยว่าปีนี้พิเศษมากฉลอง1 ทศวรรษ10 ปี The Star ต้องมีการขยายอายุกันนิดนึงครับเป็นจาก15 ปีเป็น28 ปีไม่ใช่จาก15 ถึง 25เป็น15 ถึง 28 ปีซึ่งบอกเลยว่าใครที่แบบ25 ปีแล้วแบบปีที่แล้วเสียใจปีนี้มาได้และจะบอกว่าภูเก็ตต่างชาติเยอะไงภาคใต้ต่างชาติเยอะต่างชาติที่พูดไทยได้อ่านออกเขียนได้สื่อสารรู้เรื่องร้องเพลงไทยเป๊ะคุณสามารถมาสมัครได้ได้ครับผมสรุปนะครับที่เพิ่มมานะย้ำให้นะครับ15 ถึง 28ต่างชาติถ้าเกิดพูดไทยได้หรือพูดเนอร์ก็ได้เนอร์ได้ครับผมนะถ้าเนอร์ไม่ได้คงไม่ถึงตรงนี้พูดเลยครับแล้วเขาต้องร้องเพลงไทยได้ด้วยไหมได้ครับต้องร้องได้ด้วยใช่ครับเหมือนคริสโตเฟอร์เชฟรุ่นผมคือถ้าร้องเพลงไทยได้ไม่ได้คือก็ไม่ได้นะต้องร้องไทยได้เพราะว่าเพลงแกรมมี่เป็นเพลงไทยโอเคนะต่ออะไรอีกแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาพรุ่งนี้นะครับเป็นบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็ลูกถ่าย2 ใบเป็นลูกถ่ายขนาด 4x6 ขนาดโปสการ์ดนะครับลูกถ่ายเต็มตัว1 ใบแล้วก็ครึ่งตัว1 ใบเห็นหน้าชัดเจนนะครับครับผมสำหรับน้องๆที่อายุยังไม่ถึง20 ปีครับผมพกใบยินยอมจากผู้ปกครองมาด้วยให้ผู้ปกครองเซ็นมาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะครับอยู่ใน thestar.gmember.com ครับผมอยู่ใน thestar.gmember.com ครับเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นกันออกมาแล้วก็ให้ผู้ปกครองอันนี้สำหรับไม่เกิน20ใช่เพราะอย่างเราต้องให้ผู้ปกครองเซ็นนะโอเคแล้วแต่พี่เลยครับอายุสมองไม่ถึง20เลยมีอีกไหมครบแล้วยังครบหรือยังครบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวนะพี่จะพยายามย้ำให้นะครับเผื่อใครจะไปพรุ่งนี้นะครับก็คือตั้งแต่เช้าเลยนะครับที่โรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตพยายามจะไปเกิน10 โมง9 โมง10 โมงนะเดี๋ยวไป9 โมงดีกว่าอย่าเกิน9 โมงนะตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็สำหรับอายุไม่ถึง20เนี่ยนะครับให้ไปโหลดนะครับใบยินยอมจากผู้ปกครองจากอะไรนะthestar.gmember.com ใช่แล้วนะครับผมส่วนรุ่นอายุที่สมัครได้ก็คือ15 ถึง 28เป็นชาวต่างชาติก็ได้ถ้าสามารถพูดหรือว่าร้องเพลงไทยได้ครบยังครบนะโอเคเดี๋ยวเราจะจากไปนะฮะพร้อมกับเพลงเพราะๆสั้นๆจาก2 หนุ่มนะสักท่อนหนึ่งเนาะสักท่อนหนึ่งนะโอเคแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับมีอะไรอยากจะฝากผลงานฝากอะไรถึงแฟนคลับครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมสำหรับอัลบั้มของผมนะครับดาวน์โหลดได้นะครับดอกจัน1231412แล้วกดโทรออกหรือว่าทาง iTunes Store ก็ได้ส่วนอยากจะติดตาม MV Karaoke หรือว่า MV ของพวกเรานะครับได้นะครับใน YouTube นะครับผม Exact Channel ส่วนIG Facebook ติดตามผลงานและข่าวสารของพวกเราได้ที่ Exact Music ครับผมครับแล้วก็โดมแล้วผมนะครับก็ดอกจัน1230099แล้วกดโทรออกนะครับรวมไปถึง DVD คอนเสิร์ตด้วย4โพธิ์ดำคอนเสิร์ตมิเทเตอร์เป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆจริงๆพูดเลยรับประกันถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยดูแล้วแบบไม่พอใจไปเรียกเก็บเงินในหน้าบ้านพี่โดมได้บ้านเลขที่7/2แถวเจ้าฟ้านะครับการันตีถึงขนาดนี้พูดเลยขนาดนั้นเลยถ้าไม่ติดใจไม่ไปเก็บตังค์เลยนะครับใช่ครับโอเค
วันนี้ขอบคุณ2หนุ่มด้วยนะครับจริงๆอยากจะคุยเยอะเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามผลงานแล้วกันเดี๋ยวจะลาไปด้วยเพลงเพราะๆสั้นๆนะครับจากตั้มแล้วก็โดมเดอะสตาร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงของตั้มให้ฟังในช่วงหน้าด้วยหลังเบรกนะครับจะรักให้รีบจองแล้วพรุ่งนี้เจอกันที่โรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตกับเดอะสตาร์10นะครับขอบคุณ2หนุ่มด้วยไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรดบอกกับฉันให้รู้ดีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย